หลายคนพยายามหนีความทุกข์ด้วยการหาความสุขจากสิ่งภายนอกเช่นเงินทองความสำเร็จหรือความบันเทิงต่างๆแต่ไม่นานเราก็มักพบว่าความสุขเหล่านั้นอยู่กับเราได้ไม่นานและความทุกข์ก็ย้อนกลับมาอีกครั้งพระพุทธเจ้าทรงค้นพบความจริงที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิตและพระองค์ทรงเรียกความจริงนี้ว่าอริยสัจสี่ซึ่งเป็นเหมือนแผนที่ชีวิตที่ช่วยให้มนุษย์สามารถเปลี่ยนแปลงตนเองและข้ามพ้นความทุกข์ได้อย่างยั่งยืนความจริงข้อที่1ทุกข์คือความจริงของชีวิตพระพุทธเจ้าตรัสว่าชีวิตนี้เต็มไปด้วยความทุกข์เช่นการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากจากสิ่งที่รักการต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่ชอบหรือแม้แต่การไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการบางคนเมื่อได้ยินคำว่าชีวิตคือทุกข์อาจรู้สึกหดหู่แต่แท้จริงแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เรามองโลกในแง่ร้ายพระองค์เพียงสอนให้เราเห็นความจริงลองสังเกตดูว่าเวลาที่เราไม่ยอมรับความจริงเช่นปฏิเสธว่าตัวเองไม่มีปัญหาหรือพยายามหลีกหนีความทุกข์เรามักยิ่งทุกข์มากขึ้นแต่เมื่อเราเริ่มยอมรับว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตใจเราจะเริ่มสงบลงการเห็นทุกข์ไม่ใช่การจมอยู่กับความทุกข์แต่เป็นการเปิดประตูสู่การแก้ไขปัญหาความจริงข้อที่2สมุทัยคือสาเหตุของความทุกข์พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่าสาเหตุสำคัญของความทุกข์คือตัณหาหรือความอยากที่เกาะยึดอยู่ในใจเราความอยากมีหลายรูปแบบเช่นอยากได้อยากเป็นอยากให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามใจเราหรือแม้แต่อยากให้บางสิ่งหายไปจากชีวิตลองพิจารณาดูว่าเวลาเราทุกข์จากงานมักเกิดจากอะไรบางครั้งไม่ใช่งานที่ทำให้เราทุกข์แต่เป็นความคาดหวังของเราอยากให้ทุกอย่างง่ายอยากให้คนอื่นเข้าใจเราอยากให้ชีวิตเป็นไปตามแผนเมื่อโลกไม่เป็นไปตามความอยากใจเราจึงเกิดความขัดแย้งและความทุกข์ก็เกิดขึ้นความอยากไม่ใช่สิ่งผิดแต่การยึดติดกับความอยากต่างหากที่ทำให้เกิดความทุกข์ความจริงข้อที่3นิโรธคือการดับทุกข์นี่คือความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคำสอนพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าความทุกข์สามารถดับได้หากเราปล่อยวางความยึดติดลองนึกถึงเวลาที่เราปล่อยวางเรื่องบางอย่างได้เช่นเมื่อก่อนเราอาจโกรธใครสักคนมากแต่เมื่อเวลาผ่านไปเราให้อภัยได้ใจเราจะรู้สึกเบาและสงบขึ้นนั่นคือตัวอย่างของการดับทุกข์ความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการควบคุมโลกภายนอกแต่เกิดจากการฝึกใจให้เข้าใจความจริงของชีวิตและไม่ยึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาความจริงข้อที่4มรรคคือทางปฏิบัติสู่การดับทุกข์พระพุทธเจ้าทรงมอบแนวทางปฏิบัติที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์8ซึ่งเป็นเส้นทางของการพัฒนาชีวิตอย่างสมดุลการนำอริยสัจ4มาเปลี่ยนชีวิตอย่างยั่งยืนเราสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆด้วย4ขั้นตอนขั้นที่1กล้ายอมรับความจริงเมื่อมีปัญหาให้หยุดแล้วถามตนเองว่าตอนนี้ฉันกำลังทุกข์เรื่องอะไรขั้นที่2สำรวจสาเหตุถามต่อว่าฉันกำลังยึดติดอะไรอยู่หรือไม่ขั้นที่3เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้เตือนใจตนเองว่าทุกความรู้สึกเกิดขึ้นและดับไปได้ขั้นที่4ลงมือปฏิบัติเช่นการฝึกสติเช่นการรู้ลมหายใจการรู้ทันอารมณ์และการทำความดีอย่างต่อเนื่องการเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างยั่งยืนไม่ได้เกิดจากการพยายามเปลี่ยนคนอื่นแต่เกิดจากการฝึกใจของเราเอง